พวกเธอเงียบกันจังนะแต่แบบนี้ใครจะไปสนใจอ่ะเอ้ยเธอไม่เหนื่อยบ้างหรอพูดทั้งวันน่ะ เหนื่อยอะไรคนฟังฉันตั้งเยอะเสียงต้องดังถึงจะมีตัวตนบางทีคนที่ฟังเพราะมันดังก็ยังดีกว่าไม่มีใครฟังเลยนะจ๊ะอิรี่เฮ้ยคำพูดมันไม่ได้มีค่าว่าเสียงเปล่าวะ Noise get attention but meaning earn respect พูดอังกฤษทำไมใครฟังออกก็เรื่องของเขาสิฉันไม่เคยพูดดังแต่ทุกครั้งที่ฉันพูดฉันคิดแล้ว If you need to shout to be heard maybe you're saying nothing at all